อยากรู้กันไหมยุคพระศรีอานที่เขาว่าเนี่ยมาถึงหรือยังสวัสดีค่ะจากชาแนลพอยต์ฟิวค่ะเวลาที่พูดถึงอุดมคติในทางศาสนาพุทธเนี่ยนะคะเราจะนึกถึงยุคของพระศรีอานใช่ไหมก็คือยุคที่แบบโอ้ยใครอยากได้อะไรก็ได้เป็นโลกที่สงบสุขเป็นโลกในอุดมคติเป็นโลกที่มีพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ก็คือพระศรีอริยเมตไตรที่จะลงมาโปรดมวลมนุษยชาติแต่ประเด็นก็คือกว่าจะไปถึงยุคของพระศรีอานเนี่ยนะคะหลายคนบอกว่าไม่ได้ค่ะเรายังไปถึงยุคนั้นไม่ได้เพราะว่าเรายังอยู่ในยุคของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันอยู่เราต้องรอให้พุทธศาสนาครบ 5,000 ปีพุทธศาสนาเสื่อมถอยลงไปจนแบบแย่ก่อนโลกถึงจะรีเซ็ตเราถึงจะเข้าสู่ยุคของพระศรีอานคำถามคือดูสภาพสังคมทุกวันนี้โลกเราเละถึงขั้นที่พุทธศาสนาเสื่อมไปหรือยังพุทธศาสนาครบ 5,000 ปีหรือยังยุคพระศรีอานมาถึงแล้วหรือเปล่าวันนี้วิวก็เลยเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับยุคของพระศรีอานมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะเราจะได้มาดูเช็คลิสต์กันว่าสรุปแล้วตอนนี้เนี่ยยุคของพระศรีอานมาถึงหรือยังนะคะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะก่อนที่เราจะไปเล่ากันนะคะว่ายุคของพระศรีอานมาถึงหรือยังเนี่ยเราต้องมาดูกันก่อนค่ะว่าแล้วยุคของพระศรีอานคืออะไรยุคนั้นมันเป็นยังไงทำไมหลายคนถึงบอกว่ายุคนี้คือยุคในอุดมคติอะนะเพราะว่าบางคนก็เคยได้ยินแค่ยุคพระศรีอานยุคพระศรีอริยเมตไตรแต่อาจจะไม่ได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับยุคนี้ค่ะต้องบอกว่าตามความเชื่อของพุทธศาสนาเนี่ยเราเชื่อว่าโลกเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปแล้วก็จะเกิดใหม่ตั้งอยู่และดับไปอีกครั้งหนึ่งในห้วงเวลายาวนานที่เรียกว่ากัปเนี่ยจะมีพระพุทธเจ้ามาอุบัตินับจำนวนได้ไม่ถ้วนค่ะซึ่งเนื่องจากเรื่องนี้เป็นความเชื่อนะดังนั้นในแต่ละคัมภีร์บางทีเขียนตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างแต่ในเวอร์ชั่นที่เราคุ้นที่สุดก็จะเป็นเวอร์ชั่นของไตรภูมิพระร่วงใช่ไหมที่ก็จะเล่าว่าในยุคนี้ที่เรียกว่าภัทรกัปเนี่ยก็จะมีพระพุทธเจ้ามาอุบัติทั้งหมด5พระองค์ด้วยกันพระพุทธเจ้า4พระองค์แรกเนี่ยได้ลงมาอุบัติบนโลกแล้วนะคะแล้วก็ปรินิพพานไปแล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้เราอยู่ในยุคของพระพุทธเจ้าองค์ที่4ก็คือพระสมณะโคดมหรือว่าพระโคตมะพุทธเจ้าค่ะซึ่งถ้าใครอยากฟังคำอธิบายเรื่องนี้เต็มๆเนี่ยวิวเคยเล่าไปแล้วในคลิปที่บอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้มีองค์เดียวนะคะแต่ใดๆก็ตามในคลิปนี้เราจะไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆค่ะเราจะมาพูดถึงพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายองค์ที่5ของภัทรกัปที่ยังไม่ได้ลงมาอุบัติบนโลกนะคะนั่นก็คือพระศรีอานหรือว่าพระศรีอริยเมตไตรนั่นเองซึ่งต้องบอกว่าเรื่องของยุคพระศรีอานยุคที่เป็นอุดมคติเนี่ยไม่ใช่แค่คนทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบบพวกเราที่เชื่อนะแต่ว่าคนพุทธในทางมหายานทางอะไรเขาก็เชื่อเหมือนกันนะคะประเด็นคือถ้าเราไปดูแก่นของศาสนาพุทธจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่าศาสนาพุทธมีขึ้นเพื่อหาหนทางหลุดพ้นจากทุกข์เราต้องการพ้นจากวัฏสงสารเราไม่ต้องการกลับมาเกิดใหม่แต่ทำไมหลายๆคนถึงชอบอธิษฐานว่าขอให้กลับมาเกิดในยุคของพระศรีอานขอให้กลับมาเกิดในยุคนั้นมันมีอะไรดีถึงขนาดที่ว่าเรายอมจะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปเกิดในยุคนั้นยุคพระศรีอานเนี่ยเป็นยุคอนาคตที่พุทธศาสนาได้พูดถึงเอาไว้ค่ะซึ่งก็ไม่ได้พูดถึงทั่วๆไปด้วยนะแต่พูดถึงอยู่ในคัมภีร์อยู่2เล่มนะคะก็คือจักรวัตติสูตรแล้วก็อนาคตวงศ์ค่ะซึ่งทั้ง2เล่มไม่ได้พูดไว้ละเอียดมากด้วยนะพูดเอาไว้คร่าวๆก่อนที่จะมีคนไปอ้างอิงคัมภีร์เหล่านี้แล้วก็เอามาแต่งเอามาเสริมเอามาอะไรอย่างคนไทยเราเนี่ยจะคุ้นกับยุคของพระศรีอานจากหนังสือทั้งหมด2เล่มด้วยกันก็คือมาจากไตรภูมิพระร่วงกับเล่าพระมาลัยนะคะซึ่ง2เล่มนี้ก็จะเป็นหนังสือที่คนไทยแต่งขึ้นมาอีกทีใช่ไหมอย่างในไตรภูมิพระร่วงเราก็จะเห็นว่าจะมีอ้างอิงบอกว่าเอามาจากคัมภีร์นั้นคัมภีร์นี้แล้วก็มาเรียบเรียงเป็นภาษาที่คนไทยอาจจะยุคนั้นเข้าใจง่ายนะคะในขณะที่คัมภีร์ฝั่งพระมาลัยเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระมาลัยก็คือพระรูปหนึ่งที่ได้มีโอกาสเหาะขึ้นไปชมสวรรค์แล้วก็ลงไปชมในนรกในอะไรนะคะตรงที่พูดถึงพระศรีอานเนี่ยคือตอนที่พูดถึงว่าพระมาลัยเนี่ยขึ้นไปบนสวรรค์แล้วก็ได้เหาะขึ้นไปบูชาพระธาตุจุฬามณีบังเอิญว่าตอนนั้นเนี่ยก็ได้ไปพบแล้วก็ไปสนทนาธรรมกับพระศรีอริยเมตไตรที่อยู่บนสวรรค์นะคะเตรียมรอไว้ว่าในอนาคตจะลงมาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปค่ะเพราะว่าไทยเราเชื่อคอนเซปต์แบบนี้ใช่ไหมเหมือนกับพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยก่อนที่จะลงมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะก็เคยเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิตมาก่อนเหมือนกันนะคะดังนั้นถ้าเอาภาพของยุคพระศรีอานที่เรารู้จักกันเนี่ยก็คือภาพที่เขาแต่งกันว่าพระมาลัยเนี่ยได้ไปคุยกับพระศรีอานแล้วก็เอาข้อความที่คุยกับพระศรีอานว่ายุคนั้นจะเป็นยังไงเนี่ยเอาลงมาเล่าให้กับมนุษย์โลกฟังอีกทีค่ะซึ่งเอาจริงๆนะสำหรับวิวอะความมหัศจรรย์ของยุคพระศรีอานคืออะไรรู้ป่ะมันเป็นยุคที่ดันไปตรงกับคัมภีร์ของฝั่งฝรั่งพอดีคือยุคยูโทเปียฝรั่งเขาจะมีใช่ไหมว่ายูโทเปียคือดินแดนอันสงบสุขอะไรของเขาเนี่ยยุคพระศรีอานคอนเซปต์คล้ายๆแบบนี้เลยแต่มันอาจจะเป็นอุดมคติในเชิงพุทธในเชิงของทางไทยทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากกว่านะคะซึ่งพูดเกริ่นมาขนาดนี้น่าจะอยากรู้กันแล้วแหละว่าแล้วยุคนั้นมันปังขนาดไหนทำไมใครๆถึงอยากไปอยู่เริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยนะคะก็คือสภาพภูมิประเทศค่ะในยุคพระศรีอานเนี่ยภูมิประเทศจะไม่เหมือนสมัยปัจจุบันนี้นะเพราะว่าในยุคนั้นแผ่นดินจะราบเรียบไปหมดค่ะจะไม่มีภูเขาสูงจะไม่มีเหว
ลึกมหาสมุทรที่เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางก็ไม่มีการเดินทางไปมาหาสู่ของคนก็จะง่ายขึ้นนะคะแต่ไม่ต้องกลัวเรื่องไม่มีน้ำใช้นะคะเพราะว่ามันจะมีลำธารแต่เป็นลำธารที่ไหลเอื่อยๆไหลรินมีปริมาณน้ำกำลังพอดีไม่ตื้นเกินไปจนไม่มีน้ำไม่ลึกเกินไปจนอันตรายส่วนสภาพอากาศบอกเลยว่าบริษัทแอร์บริษัทพวกเสื้อกันหนาวอะไรจะต้องเจ๊งนะคะเพราะว่าอากาศเนี่ยก็จะไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปพืชพันธุ์ธัญญาหารก็จะอุดมสมบูรณ์จนถึงขีดสุดโดยเฉพาะข้าวพันธุ์พิเศษที่ชื่อว่าสาลีเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเองทุกปีแถมพอเกิดขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องดูแลนะคะสามารถไปเก็บเกี่ยวได้เลยจะใช้เท่าไหร่ก็เก็บแล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นมันก็งอกขึ้นมาใหม่เรียกได้ว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์แบบไม่สุดไม่สิ้นสักทีนะและยังไม่พอนะในยุคนี้จะมีต้นไม้วิเศษที่ชื่อว่าต้นกัลปะพฤกษ์ขึ้นอยู่4มุมเมืองเป็นต้นไม้ที่ถ้าใครอยากได้อะไรเนี่ยเดินไปที่ต้นไม้นี้แล้วจินตนาการเดี๋ยวมันจะงอกออกมาให้เองไม่ว่าจะเป็นชุดเสื้อผ้าของใช้อะไรคือมันงอกออกมาหมดดังนั้นในยุคสมัยนี้ก็เลยไม่มีความยากจนไม่มีความขาดแคลนให้เห็นเลยเพราะแค่นึกมันก็ได้แล้วไงส่วนเรื่องสังคมแล้วก็มนุษย์เนี่ยนะบอกเลยว่าอายุของมนุษย์จะยืนยาวมากค่ะอายุขัยของคนจะยาวประมาณ 80,000 ปีหรือบางที่ก็จะบอกว่าเท่ากับอสงไขยปีสุขภาพก็จะแข็งแรงสมบูรณ์โรคภัยไข้เจ็บต่างๆจะหายไปสิ่งที่ทำให้เรายังรู้สึกว่าแบบไม่สบายตัวอยู่เนี่ยนะจะเหลืออยู่แค่3อย่างเท่านั้นค่ะ1คือความหิว2คือความขี้เกียจจากความอิ่มหรือบางที่ก็บอกว่ามันไม่ใช่ขี้เกียจหรอกแต่มันคือการอยากขับถ่ายและอย่างที่3ก็คือความชราภาพเมื่อสิ้นอายุไขนะคะและเมื่อถึงเวลาก็จะจากไปอย่างสงบด้วยค่ะแล้วเรื่องรูปลักษณ์ของผู้คนเนี่ยนะทุกคนก็จะสวยงามเหมือนกันไปหมดไม่มีความแตกต่างทางชนชั้นวรรณะเชื้อชาติปัญหาเรื่องการดูถูกการเหยียดหยามการแบ่งชนชั้นอะไรกันก็จะหายไปโดยสิ้นเชิงเลยเพราะว่าทุกคนเหมือนกันไปหมดแล้วไงคะดังนั้นโลกในตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นโลกที่ไร้การแข่งแย่งอะไรกันโดยสมบูรณ์เพราะทุกคนมีพร้อมหมดแล้วไม่ต้องอิจฉาไม่ต้องมีโจรไม่ต้องอดอยากไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นคนก็มีเวลาว่างสภาพจิตใจศีลธรรมของคนก็เลยจะสูงขึ้นไปค่ะแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเท่ากันไปหมดนะคะเพราะว่าในยุคพระศรีอานเนี่ยมีคนปกครองด้วยเป็นจักรพรรดิชื่อว่าสังขะจักรพรรดิหรือเรียกว่าพระเจ้าสังขะนะคะก็จะเป็นคนปกครองที่มีทศพิธราชธรรมปกครองให้ทุกอย่างสงบสุขร่มเย็นโดยมีเมืองหลวงชื่อเกตุมดีนครนะคะเป็นเมืองที่มั่งคั่งร่ำรวยงดงามแล้วก็ปลอดภัยโดยสมบูรณ์ค่ะซึ่งเนื่องจากสังคมสงบสุขอยู่แล้วนะดังนั้นในเมืองนี้ก็จะไม่มีผู้ร้ายไม่มีอะไรสัตว์ร้ายต่างๆก็จะไม่กล้ำกลายเข้ามาในเมืองและในทางธรรมในยุคสมัยนี้ก็จะมีพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่ลงมานะคะก็คือพระศรีอริยเมตไตรหรือว่าพระศรีอานนี่แหละค่ะและนี่ก็คือสาเหตุที่เราเรียกชื่อยุคนี้ว่ายุคพระศรีอานนะคะซึ่งตรงนี้นี่แหละค่ะก็จะตอบคำถามที่เราสงสัยกันว่าแล้วในเมื่อเราอยากไปนิพพานแล้วทำไมเราถึงอยากจะไปเกิดในยุคพระศรีอานนะเพราะในยุคสมัยนั้นเนี่ยมีทุกอย่างพร้อมหมดแล้วจิตใจมนุษย์สูงอยู่แล้วพอมีพระศรีอานลงมาเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเผยแพร่ธรรมะมาสอนธรรมะอีกคนก็จะหลุดพ้นได้โดยง่ายนั่นเองค่ะประเด็นคือตามความเชื่อเนี่ยกว่าจะไปถึงยุคพระศรีอานไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะถึงก็ถึงเลยนะคะแต่ว่าเราจะต้องผ่านสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ามิคสัญญีก่อนค่ะก็คือยุคที่แบบเป็นกลียุคที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายยุคที่มืดมนแล้วก็น่าสะพรึงกลัวที่สุดในวัฏจักรของมนุษยชาติค่ะซึ่งเอาจริงๆแอบกระซิบนิดนึงนะว่าคำว่ามิคสัญญีเขายังเถียงกันอยู่นะคะว่าคำนี้บางคนแปลว่าเป็นชื่อยุคบางคนแปลว่าเป็นแบบสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคหนึ่งแต่เอาว่ามันเป็นช่วงเวลาวุ่นวายแล้วกันเราไม่ต้องไปแปลศัพท์เป๊ะๆกับเขาหรอกคำถามคือทุกวันนี้ดูจากสภาพสังคมอะไรเราก็รู้แหละว่ายุคพระศรีอานยังมาไม่ถึงหรอกเพราะไม่อย่างนั้นทุกวันนี้เราคงมีต้นไม้ที่เดินไปแล้วขออะไรก็ได้ถึงแม้ว่าตู้ vending machine ทั้งหลายทุกวันนี้มันจะดูคล้ายต้นไม้สารพัดนึกมากแต่ยังไม่ใช่นะคะเพราะว่าเรายังต้องใส่เงินเข้าไปอยู่ดังนั้นคำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยมากกว่าคือตอนนี้เราอยู่ในยุคมิคสัญญีนั้นหรือยังที่บอกว่าวุ่นวายเนี่ยเรามาดูกันแบบไหนที่เขาว่าวุ่นวายนะคะเขาบอกว่าคำว่ามิคสัญญีเนี่ยมันหมายความว่ามีความรู้สึกว่าผู้อื่นเป็นสัตว์ที่ตัวเองต้องล่าแปลแบบง่ายๆเป็นภาษามนุษย์นะคือเราไม่ได้มองมนุษย์เป็นมนุษย์เหมือนกับเราที่แบบต้องช่วยเหลือกันต้องอะไรหรือว่าเฮ้ยถ้าเราจะไปฆ่าเราจะรู้สึกผิดเราจะรู้สึกว่ามนุษย์ก็คือสัตว์อีกชนิดหนึ่งเป็นสัตว์ป่าเหมือนกันเราสามารถจัดการเขาได้เลยฆ่าได้ทำอะไรได้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดนะคะแล้วคุณธรรมของมนุษย์เนี่ยก็จะเสื่อมถอยถึงขีดสุดจนกระทั่งอายุของมนุษย์เนี่ยลดสั้นลงอีกเหลือแค่แบบ10 ปีเท่านั้นสิ่งที่เรียกว่ากุศลสิ่งที่เรียกว่าความดีเนี่ยมนุษย์ก็จะไม่พูดถึงต่อไปไม่มีใครรู้จักทุกคนจะทำชั่วกันเป็นเรื่องปกติและเมื่อความเสื่อมถึงขีดสุดเนี่ยนะคะมันจะมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นค่ะที่เขาเรียกว่าช่วงเวลาแห่งศาสตราวุธเป็นช่วงเวลาที่เกิดการฆ่าฟันกันแบบไม่เลือกหน้า7 วันเต็มๆถ้ายุคพระศรีอานคือยูโทเปียยุคนี้มิคสัญญีเนี่ยก็คือดิสโทเปียนั่นเองค่ะและหลังจาก7 วันที่แบบเลวร้ายนั้นผ่านไปเนี่ยนะคะเหล่าผู้คนที่รอดชีวิตแล้วไปซ่อนตัวอยู่ตามที่ต่างๆเขาก็จะออกมาแล้วเขาก็จะตระหนักได้ค่ะว่าโห7 วันที่ผ่านมามันแย่มากเลยนะไม่ได้เราต้องกลับมาทำความดีแล้วและตอนนั้นนี่แหละค่ะมนุษย์ก็จะเริ่มกลับมามีศีลธรรมเริ่มมีความดีอายุของมนุษย์ก็จะค่อยๆยืด
ยาวขึ้นซึ่งในบางคัมภีร์ก็จะบอกว่ามนุษย์จะเพิ่มอายุไปจนกระทั่งถึงแบบ1อสงไขยก่อนนะก่อนที่จะค่อยๆลดมาเหลือ 80,000 ปีอีกทีนึงคือประมาณว่าต้องไปเกินก่อนแล้วค่อยหดลงมาเพราะว่าในคัมภีร์เล่มนั้นน่ะเขาจะเชื่อเรื่องความเสื่อมว่าเฮ้ยถ้าเกิดโลกไม่เสื่อมถึงจุดนึงเนี่ยพระพุทธเจ้าจะไม่ลงมาอุบัตินะคะดังนั้นถ้ามันเพอร์เฟกต์เกินไปก็ไม่ลงมาแต่ใดๆก็ตามเราข้ามคัมภีร์นั้นไปเดี๋ยวงงและเราก็จะเข้าสู่ยุคใหม่ก็คือยุคของพระศรีอานนะคะตอนนี้เรารู้แล้วว่าการจะก้าวเข้าสู่ยุคพระศรีอานไม่ใช่เรื่องง่ายโลกต้องผ่านความวุ่นวายถึงขีดสุดมาก่อนซึ่งดูไปทุกวันนี้บางคนอาจจะเช็คลิสต์ไปหลายข้อนะแต่วิวว่ามันยังไม่ได้สุดขนาดนั้นเพราะว่าอายุไขพวกเราก็ยังโอเคอยู่แต่ใดๆก็ตามค่ะด้วยความที่มันมีความเชื่อเรื่องมิคสัญญีเนี่ยบางคนก็เลยเอาไปเชื่อมกับความเชื่ออีกอย่างนึงซึ่งเป็นคนละอย่างกันด้วยก็คือความเชื่อเรื่องพุทธธรรมนายค่ะซึ่งไอ้เจ้าความเชื่อเรื่องพุทธธรรมนายเนี่ยเป็นคนละเรื่องกับความเชื่อเรื่องพระศรีอานนะแต่บางคนเขาเอามาโยงกันเพราะเขาบอกว่ามันมีพุทธธรรมนายไว้ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยมีอายุดำรงอยู่ได้แค่ 5,000 ปีจากนั้นพอครบ 5,000 ปีก็จะเสื่อมแล้วก็จะมีคนฟื้นฟูกลับมาอีกครั้งนึงเห็นไหมมันเป็นเรื่องที่เหมือนจะซ้อนทับกันอยู่คือยุคพระศรีอานเขาบอกว่าจะเสื่อมแล้วก็จะกลับมาแต่เขาไม่ได้บอกว่ากี่ปีในขณะที่พุทธธรรมนายเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนเลยว่า 5,000 ปีแล้วพอครบ 5,000 ปีศาสนาพุทธเฉพาะศาสนาพุทธไม่ใช่โลกนะก็จะฟื้นฟูกลับขึ้นมาอีกครั้งมาอยู่ในความอุปถัมภ์ของพระเถระผู้ทรงฤทธิ์ซึ่งตรงนี้แหละบางคนเขาก็เลยตีความว่าเอ๊ะหรือว่าพระเถระผู้ทรงฤทธิ์นั้นจะคือพระศรีอานซึ่งไอความเชื่อเรื่องพุทธธรรมนายเนี่ยไม่ได้ปรากฏหลักฐานว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนตรัสค่ะแต่มาเจอในคัมภีร์ช่วงประมาณศตวรรษที่10ชื่อว่าคัมภีร์ยาโนไทยปกรณ์นะคะว่าพอมันมี2เรื่องคนก็เลยตีความรวมกันมากลายเป็นเรื่องเดียวนี่แหละประเด็นก็คือถึงความเชื่อเรื่องที่ว่าพระพุทธศาสนาจะมีอยู่อีกถึงแค่ 5,000 ปีเนี่ยไม่เจอในพระไตรปิฎกนะคะแต่มันก็มีชาดกเรื่องนึงค่ะที่เล่าถึงความเสื่อมของพุทธศาสนาคืออาจจะไม่ได้ระบุว่า 5,000 ปีแต่เล่าถึงนะคะก็คือมหาสุบินชาดกค่ะซึ่งเนื้อหาข้างในเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาเล่าถึงว่าคืนนึงเนี่ยพระเจ้าประเสนิโกศลนอนไปแล้วก็ฝันถึงเรื่องแปลกๆเยอะแยะเลยตื่นมาปุ๊บก็กลัวว่าเฮ้ยนี่มันเป็นลางร้ายเกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับอาณาจักรหรือเปล่าก็เลยเอาความฝันเนี่ยไปถามพระพุทธเจ้านะคะพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ลางร้ายเกี่ยวกับพระองค์ไม่ได้เกี่ยวกับอาณาจักรของพระองค์ด้วยแต่เป็นเรื่องในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าในอนาคตเนี่ยผู้คนจะห่างไกลศีลธรรมทีนี้ใน16อย่างที่พระเจ้าประเสนิโกศลฝันเนี่ยนะก็จะเป็นเรื่องแปลกๆเช่นวัววิ่งไปตรงนั้นคนเอาวัวที่ไม่มีกำลังมาเทียมเกวียนนู่นนี่นั่นซึ่งก็จะแปลออกมาเป็นข้อต่างๆนะคะหลายอย่างนี้ก็อาจจะดูไม่ได้ make sense แล้วในทุกวันนี้นะใดๆก็ตามเรามาดูกันดีกว่าว่า16ข้อที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างเริ่มจากอย่างที่1เลยคือมันจะมีเมฆตั้งเขามาแต่ว่าสุดท้ายลมจะเป่าเมฆไปทำให้เกิดความแห้งแล้งนะคะฝนไม่ตกต้องอย่างที่2คือเด็กสาวอายุน้อยมากๆเนี่ยก็จะรีบมีสามีลูกตั้งแต่ยังไม่ถึงวัยอันควรอย่างที่3เลยคือความเคารพในหมู่ผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเสื่อมไปเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องหันมาพึ่งพาเด็กมากขึ้นอย่างที่4เนี่ยบอกว่าผู้ปกครองบ้านเมืองเนี่ยจะไม่ยกย่องผู้ที่มีสติปัญญาประสบการณ์แต่จะไปตั้งคนอ่อนประสบการณ์ขาดความรู้มาบริหารบ้านเมืองทำให้ราชการแผ่นดินแล้วก็กิจการต่างๆเนี่ยเสียหายไปอย่างที่5คือผู้พิพากษาเนี่ยขาดความยุติธรรมรับสินบนจากคู่ความทั้ง2ฝ่ายแล้วก็ตัดสินคดีตามใจชอบอย่างที่6คือคนที่เกิดในตระกูลที่มีศีลธรรมเกิดในตระกูลที่มีเกียรติเนี่ยก็จะตกต่ำลงจำเป็นจะต้องยกลูกสาวตัวเองให้กับตระกูลที่ไม่มีเกียรติเพื่อแลกเงินถัดไปผู้หญิงจะไม่มีสติในการครองเรือนจะเอาเงินจากสามีเนี่ยไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเที่ยวเตร่เล่นพนันแล้วก็คบชู้สู่ชายนะคะอย่างที่8ผู้ปกครองเนี่ยจะขูดรีดภาษีจากประชาชนผู้ยากไร้เพื่อเอาไปให้ขุนนางที่แบบมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วดังนั้นคนที่รวยก็จะรวยขึ้นคนที่จนก็จะจนลงอย่างที่9ศูนย์การปกครองอย่างเมืองหลวงเนี่ยจะเต็มไปด้วยคนโกงเต็มไปหมดในขณะที่พวกชนบทเนี่ยคนจะซื่อสัตย์มากกว่าอย่างที่10ผู้ปกครองในสมัยนั้นเนี่ยจะไร้คุณธรรมนะคะทำให้ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลการเพาะปลูกก็จะเสียหายปลูกข้าวไปเนี่ย1แปลงครึ่งนึงอาจจะได้ผลผลิตอีกครึ่งนึงอาจจะไม่ได้เสียไปทั้งที่เป็นแปลงเดียวกันถัดไปก็คือคำสอนอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะเสื่อมไปคนเอาพุทธศาสนาเนี่ยไปหาเลี้ยงชีพแบบไม่ถูกต้องแลกกับผลประโยชน์แค่เล็กน้อย12คือคำพูดของคนที่ไม่มีคุณธรรมไม่มีศีลธรรมเนี่ยคนจะเชื่อถือ13คือคำพูดของนักปราชญ์แล้วก็คนมีศีลธรรมเนี่ยนะเวลาพูดไปเนี่ยคนก็มองว่าเป็นของไม่มีค่าคือดูถูกแล้วคนพวกนี้ก็จะไม่มีอำนาจไม่มีวาสนา14ผู้ชายจะตกอยู่ในอำนาจของภรรยาที่ยังเด็กถูกภรรยาข่มเหงดุด่าว่ากล่าวแล้วก็ควบคุมทุกอย่างในบ้าน15คือผู้ปกครองเนี่ยจะมาจากตระกูลที่ต่ำแล้วก็ไร้ความสามารถส่วนคนที่เป็นตระกูลสูงเป็นคนที่มีความรู้ก็จะกลายเป็นข้ารับใช้แทนและข้อ16คือคนชั่วเนี่ยจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินฉ
ช้อำนาจในการใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็ริบทรัพย์เชื้อพระวงศ์หรือพวกตระกูลขุนนางเก่าแก่จนแบบหมดตัวไปเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น16ข้อที่ปรากฏอยู่ในชาดกซึ่งอย่าลืมว่าชาดกเป็นเรื่องที่เขียนเมื่อนานแสนนานมากๆมาแล้วดังนั้นเรื่องค่านิยมเรื่องอะไรไม่ได้เหมือนทุกวันนี้นะถ้าสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยแปลว่าสังคมไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมไม่ถูกต้องตามศีลธรรมของยุคนั้นแล้วก็จะทำให้สังคมเหมือนเสื่อมไปค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่เก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น3ชุดด้วยกันเนาะอย่างแรกคือเราได้รู้แล้วว่าอายุพระศรีอานในความคิดของชาวพุทธเป็นยังไงอะไรยังไงมันเป็นยุคที่ดีขนาดไหนส่วนเราไปถึงยุคพระศรีอานหรือยังเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราเชื่อตามคัมภีร์แบบไหนนะคะจะเชื่อตามคัมภีร์ว่าต้องถึงมิคสัญญีก่อนแล้วถึงเข้าไปสู่พระศรีอานหรือจะเชื่อตามพุทธธรรมนายหรือจะเชื่อตาม 5,000 ปีเชื่อตามสัญลักษณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอันนี้อยู่ที่เราเช็คลิสต์ละว่าแต่ฟังคลิปนี้จบไปแล้วคิดว่าเราเข้าใกล้ยุคพระศรีอานหรือยังคะหรือว่าเราอยากไปอยู่ยุคพระศรีอานหรือเปล่าใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะถ้าสมมติว่าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆต้องบอกว่าความเชื่อเรื่องพระศรีอานเนี่ยมีอีกหนึ่งความเชื่อที่น่าสนใจนะคือมันจะมีคนบางกลุ่มที่เชื่อว่าพระศรีอานเนี่ยเคยลงมาที่โลกมนุษย์แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงมาตรัสรู้นะลงมาช่วยให้ศาสนาของพระสมณโคดมเนี่ยอยู่ต่อไปได้ก่อนคือเหมือนมายืดอายุพระพุทธศาสนาก่อนนะคะซึ่งมันก็จะมีคนจำนวนมากเลยที่อ้างตัวเองว่าฉันนี่แหละคือพระศรีอานที่ลงมาช่วยยืดอายุแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่อีกทีนึงนะคะซึ่งแนวคิดเนี้ยมันก็จะไปตรงกับพวกพระธรรมราชาทั้งหลายที่พยายามบอกว่าฉันนี่แหละคือพระศรีอานแต่ก็มีคนอ้างจำนวนมากพอสมควรซึ่งอยู่ก็ไม่ได้รวมเข้ามาไว้ในคลิปนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะงงนะคะแค่นี้ก็หลากหลายความคิดหลากหลายความเชื่อแล้วแต่มันก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าอ๋อเรื่องมันคล้ายๆกันคนไทยพอฟังหลายๆเรื่องก็เลยจับโยงรวมเป็นหนึ่งรวบตึงไปเลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ